ครับพบกับรายการทาเวสเจฟกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในช่วงเด็กฮอเด็กหิววันนี้เราจะทำยำมาม่ากันนะครับว้าวโดดส่วนผสมเราก็มีนี่ครับลูกชิ้นนึงครับซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับมีน้ำยำผมทำเองนะครับส่วนผสมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะครับนะครับกระหล่ำซอยและมาม่าลวกครับคงจะลวกเป็นนะครับและสุดท้ายก็ที่ขาดไม่ได้ก็หอมหัวใหญ่ครับสุดท้ายหวานกุบะหมี่ครับและนี่ครับประกาศหอมและกระหล่ำปีครับวิธีทำนะครับเนาะครับอันดับแรกเราก็นี่ครับพระเอกของเราใส่ไปเลยต่อไปก็นี่ครับลูกชิ้นนึ่งจากตลาดนัดบ้านดูใส่ไปครับนี่ครับต่อไปก็กระหล่ำปีใส่ไปเลยครับง่ายครับยำมาม่าครบ5 หมูแน่นอนว้าวนี่ครับหอมหัวใหญ่และที่ขาดไม่ได้ก็น้ำยำครับนี่ครับอร่อยครับตักใส่ครับค่อยๆใส่ไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวจะเผ็ดและจี๊ดจ๊าดท้องเสียนี่ครับใส่ไปแล้วก็คนเลยดูครับโอ้ยเส้นมากๆไม่มีเลยมากครับนี่ครับว่าชิ้นก็เยอะแยะ5 หมูก็มีครับแต่ให้ดีต้องมีเบียร์อร่อยแน่นอนนี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแค่นี้เองครับจัดจานเลยมาครับจัดจานกันเลยครับนี่ครับตักใส่ไปเลยครับครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับยำมาม่านะครับดูครับดูมาหุยกันเลยใส่มาครับนี่ครับนี่ครับนี่ดูครับลูกชิ้นปลาหมึกสุดยอดครับพิจารณ์มากเลยสำหรับคนง่วงคนแห้งก็ทำได้ครับง่ายๆทำแบบนี้ครับมาม่าเรื่องนะครับเนื้อปลากับวิตามินสุดยอดนะครับอร่อยหวังจะแซ่ถ้าชอบก็กดไลค์ให้กันตัวเด้อกดซับสไครต์กดซับกันดิ่งนะครับขอบคุณมากและคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ